เล่ห์จราชน ตอนที่ 38ทุกคนดูดีๆ รูปนี้ถ่ายได้ชัดแค่ไหน แม้แต่วันที่บนหนังสือพิมพ์ก็ยังเห็นชัด วินหงเซินเอาแต่พูดว่าพ่อถูกคนญี่ปุ่นฆ่าตาย งั้นฉันขอถามหน่อยว่าคนในรูปนี้คือใคร ยังมีอีกคำถาม ทำไมรูปนี้ถึงถ่ายได้ชัดเจนนัก ฉันจะบอกให้ เพราะนี่เป็นรูปถ่ายระยะใกล้ คนญี่ปุ่นส่งข่าวให้นาย อย่างแรกแจ้งว่าปลอดภัย อย่างที่สองคือให้นายรีบทำภารกิจให้สำเร็จ หลังจากนายได้รูปใบนี้ นายก็เร่งลงมือ ไม่ถึง1 วัน นายก็หากุญแจรหัสเจอ จากนั้นก็หาข่าวกรองเจอ ไม่คิดว่าทั้งหมดนี่บังเอิญเกินไปเหรอ เรื่องวินมู่จือ ตั้งแต่แรกผมก็รู้สึกว่ามันไม่ง่าย ดังนั้นผมก็เลยแอบตรวจสอบ ทุ่มเงินเต็มที่ ให้สายลับในคุกญี่ปุ่นที่ผมซ่อนไว้ที่เซี่ยงไฮ้ทำการลงมือ เสี่ยงตายถ่ายรูป3 ใบนี้ไว้ แต่ก็คุ้มค่า มันพิสูจน์สิ่งที่ผมคาดเดาไว้ วินมู่จือยังไม่ตาย เป็นไปไม่ได้ วินหงเซินไม่ทำเรื่องแบบนี้ เป็นไปไม่ได้เหรอ งั้นนายบอกฉันมา คนในรูปนี้ ใช่พ่อนายไหม คนในรูปใบนี้ ภาพเบลอมาก มองเห็นไม่ชัด งั้นเหรอ ฉันว่า2 พี่น้องตระกูลหวินเหมือนกันจริงๆฮะเห็นไม่ชัดเหรอ พ่อแท้ๆของตัวเอง ฉันจะบอกให้ ต่อให้เป็นเท่าฐานก็จำได้ เห็นไม่ชัดเหรอ ขอโทษด้วยจริงๆ ฉันดันลืมไปว่า นายไม่ใช่ลูกแท้ๆ จะเย็นเย็นเย็นไว้ ผมกับหัวหน้าเฉิงรู้จักกันมานาน ถือเป็นเกียรติมาก ที่ได้เห็นหัวหน้าเฉิงถึงกับเปลี่ยนตัวเอง จากสัตว์เดรัจฉานในคราบมนุษย์ และกลายเป็นคนต่ำช้า จอมโกหก อย่าพูดจาสามหาวที่ คน นี่ ตระกูลหวินไม่เป็นสุนัขรับใช้คนญี่ วิ ปุ่ น น หง นะ ฉีผมบอกคุณให้ อย่าก่อความวุ่นวายในสาขาเรา หลักฐานต้องมากมายวางอยู่บนโต๊ะ คุณมีอะไรอยากพูดอีกไหม ถ้าคุณไม่ยอมรับแล้วก็ได้ เอาหลักฐานออกมาให้ผม เมื่อกี้คุณพูดว่าต้องการหลักฐานไม่ใช่เหรอฮะ คุณใส่ร้ายเรา คุณแน่ใจเหรอ ผมแน่ใจว่าคุณใส่ร้ายเรา แน่ใจเหรอ ผมแน่ใจ พี่หุบปากถ้านายเชื่อฉันแต่แรกคงไม่เป็นแบบนี้ พวกคุณทำอะไร เขาเป็นพี่ผม เรื่องนี้เขาไม่เกี่ยว วินหงเซินฉันจะบอกให้ วันนี้ถ้านายไม่บอกฉันมาตามตรง วันนี้พี่ชายนายก็อย่าคิดจะออกจากที่นี่นะ วินหงเซินนายก็จำไว้ด้วย เขาไม่มีทางทำอะไรฉัน จับ เรื่อง เขา ที่ ไว้ ไม่ได้ทำก็อย่ายอมรับ ได้ ผมยอมรับทั้งหมด ที่คุณพูดเมื่อกี้ ก็คือความจริง นายพูดอีกทีสิ พี่ ผมโกหกพี่ พ่อยังไม่ตาย ทุกอย่างที่ผมทำก็เพื่อช่วยเขา
นายมันเลว เฮ้ย คิดไม่ถึง อย่า นายจะกล้าเป็น พอ คนขาย พอ ชาติ คุณชายใหญ่ พี่ ใจเย็นใจเย็น พี่ไม่ต้องสนใจผม เรื่องในบ้านฝากพี่ด้วยนะ เย็นไว้ นายมันไม่มีจุดยืน นะ ใส่หัวไปซะนายไม่มีจุดยืน รับหลังทำตัวเป็นคนดีกับเรา ฉันจะบอกนายให้ไม่ต้องใช้กฎหมาย ฉันจะใช้กฎตระกูลหวินตีนายให้ตายเอง นายมันชั่ว ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน ฉันจะตีเขาให้ตายอ้า วันเย่หมิงยังมีอะไรจะพูดไหม รายงานหัวหน้า ไม่มีค่ะ เจ้าหน้าที่จับเขาไปขังไว้ ไป ครับ เข้าใจแล้วอ่าหัวหน้าคือ ท่านผบบอกว่า เรื่องของวินหงเซินยังต้องให้คุณช่วยดูแล ก่อนสอบสวนทุกเรื่องอย่างชัดเจน วินหงเซินห้ามตายเด็ดขาด ท่านผบวางใจได้ เรื่องนี้ผมจะสืบให้ชัดเจนนะ งั้นผมขอตัวก่อน ผมคิดว่าข่าวกรองฉบับนี้เป็นของจริงเคอจิ้งผิงกับเฉิงหุ้ยเจ๋อเป็นคนเก่าแก่ของหน่วยข่าวกรอง มีประสบการณ์มาก หรือกับเด็กอย่างหวินหงเซินจะเทียบไม่ได้ครับ ตอนนี้นายรีบลงมือลับๆเคลื่อนทัพมาก่อนศัตรู เตรียมซุ่มโจมตี ครั้งนี้ไม่ว่ายังไง อย่าให้เขาหนีไปได้อีก ครับ เรื่องมาถึงขั้นนี้ผมจะไม่ปิดบังคุณอีก ทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้ล้วนอยู่ในแผนของหงเซินนี่เป็นหมากตายกระดานหนึ่งหงเซินเอาตัวเองเป็นเหยื่อล่อ ถึงจะฟื้นสถานการณ์ได้ คุณว่าอะไรนะเซียวเซินเอาตัวเองเป็นเหยื่อล่อเหรอ เท่ากับเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงด้วยนะสิ เตรียมที่จะเสียสละแล้ว นี่ก็เอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงแล้วไง ไม่ได้ ไม่ได้อ๋อต้องคิดหาวิธี คิดหาวิธีสิโทรหาองค์กรคุณสิให้องค์กรคุณคิดหาวิธี หงฉี จะเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงให้ได้เหรอ เตรียมที่จะเสียสละใช่ไหม ได้ดีเลขาอู ผมทำแทนเขาได้ไหม ผมเสียสละแทนเขาได้ไหมเลขาอู ผมขอร้องละ ผมมีน้องชายแค่คนเดียว คุณให้ผมไปแทนเขาได้ไหม ขอร้องเลขาอู ให้ผมไปแทน ให้ผมไปแทนเขาให้ผมไปแทน คุณเป็นอะไรไปผมอธิบายมาตลอด อธิบายสถานการณ์ให้ฟังทำไมใจร้อนขนาดนี้ เขาเตรียมที่จะเสียสละ แต่เรามีความมั่นใจที่จะชนะ มั่นใจที่จะชนะเหรอ ใช่ มั่นใจที่จะชนะ คุณทำให้ผมสบายใจกว่านี้หน่อยนะใจเย็นๆฟังที่ผมพูดให้จบก่อน ได้ไหม ลุกขึ้น นั่งก่อน งั้นผมทำอะไรได้บ้าง คุณทำได้หลายอย่างแน่ คุณชายใหญ่ มีคนโยนกระดาษเข้ามาครับ คือหวนเย่หมิง เธอนัดเจอผม คุณกับเขาเป็นคนแบบเดียวกันไหม เมื่อวานตอนจับจงฟางปากกาที่หวินหงเซินโยนทิ้ง คุณเก็บไปใช่ไหม ใช่ ถ้าคุณไปนแค่คุณชายใหญ่หวินก็คงไม่เอาเรื่องสำคัญขนาดนี้ไปฝากไว้กับคุณ ในเมื่อคุณไปแล้ว แสดงว่าคุณกับเขาอยู่เส้นทางเดียวกัน คุณไม่ต้องระวังฉัน เขาบอกความจริงกับฉัน เขาอยู่พรรคคอมมิวนิสต์ หัวหน้าคือคุณอู ในเมื่อฉันมาหาคุณ แปลว่าฉันได้เลือกแล้ว
ผมไม่ถือว่าอยู่เส้นทางเดียวกับเขา ผมก็แค่ช่วยทำงาน แล้วคุณรู้จักหัวหน้าของเขาไหมเลขาอูถูกคนช่วยไป คุณได้ติดต่อเขาไหม คุณไม่ต้องถามเรื่องนี้ สรุปคือเราจะไปช่วยเสี่ยวเซินออกมา ไม่สนใจอะไรแล้ว หัวหน้าไม่ให้เวลาเรามากนัก จะช่วยยังไงมีวิธีหรือยัง ความคิดคุณคืออะไรคุณต้องบอกเรา เพื่อนของเสี่ยวเซินบอกว่า ถ้าคุณเลือกแล้ว ก็ต้องให้ความร่วมมือกับแผนเรา และต้องรู้ความคิดของคุณถึงจะทำแผนของเราให้สมบูรณ์ได้ ถ้าอยากพิสูจน์ว่าสิ่งที่อินหงเซินถ่ายจากห้องลับมีอยู่จริง ต้องหาหลักฐานสำคัญที่สุด3 อย่างให้เจอ วิทยุ ภาพวาดรายชื่อผู้ตาย 2 อย่างหลังถูกทำลายแล้ว แต่วิทยุอาจยังอยู่ อยู่ในหน่วยข่าวกรองไหมเคอจิ้งผิงไม่ได้ย้ายมันออกไปเลย คงไม่ได้ย้าย ในช่วงที่ไม่ปกติแบบนี้ เขาต้องเอาสิ่งสำคัญที่สุดมาไว้ในสายตาแน่ เขาไม่เชื่อใจใครเลย ไปเตรียมตัวเถอะฟ้าใกล้มืดแล้ว ครับ ขอโทษด้วยจริง ๆ ที่ทำให้คุณเสียอันตรายออกมาพบ เรื่องด่วนมาก นั่งลงคุยกัน นี่มันนานแล้วนะทำไมยังไม่กลับมาอีกไปทำอะไรเนี่ย คุณกลับมาได้สักที ระวัง เป็นยังไง เป็นยังไงบ้าง ตอนที่ผอบอได้ ข่าวกรองฉบับนี้ก็โทรหาจูเหอทันที ถามจูเหอ มีความเห็นกับข่าวกรองนี้ยังไง แล้วจูเหอว่ายังไง จูเหอเลือกจะเชื่อเคอจิ้งผิง นี่มันเวลาไหนแล้วยังเล่นการเมืองกันอีก นี่ การเลือกของจูเหอไม่ได้พิจารณาการเมืองทั้งหมด นี่ ดูสิ ถ้าเทียบกันแล้ว แนวโน้มของคนใหม่อย่างหงเซิน ทุกคนพร้อมจะเชื่อเคอจิ้งผิง เฉิงหุยเจ๋อที่อาวุโสมากกว่าอ้ออีกอย่าง เกมนี้เคอจิ้งผิงทำได้สมบูรณ์แบบ พยานหลักฐานมีพร้อม จริงไหมล่ะ งั้นทางจูเหอก็ใช้ไม่ได้แล้ว จะพูดแบบนี้ก็ไม่ได้ จูเหอปากบอกเชื่อ แต่ไม่แน่ว่าในใจอาจจะยังสงสัย และคนอย่างพวกเขามีชีวิตได้เพราะความสงสัย หงเซินก่อนหน้านี้เคยปูทางไว้ ตอนนี้น่าจะใช้ได้ กวนเจิ้นทำไมเป็นเขา คนที่อยู่ในใบเสร็จการจ่ายเงินบำนาญที่วินฮงเซินทิ้งไว้ให้จูเหอ ชื่อกวนเจิ้นเขาออกแบบห้องลับของเคอจิ้งผิง และตายวันที่สร้างหอเสร็จ วินฮงเซินตามสืบกวนเจิ้นก็ไม่พบอะไร สิ่งที่ทำให้จูเหอสนใจจริงๆแล้วคือ ในทะเบียนยืมบันทึกการจ่ายเงินบำนาญของเจ้าหน้าที่ผู้เสียชีวิตในหน้าที่นี้ และมีชื่อของหลิงหานด้วยหลิงหานไม่มีทางสนใจกวนเจิ้นอย่างไร้เหตุผล เรื่องเดียวที่มีคุณค่าในตัวกวนเจิ้นคือเขาช่วยเคอจิ้งผิงสร้างหอลับขึ้นทำไมหลิงหานต้องสืบเรื่องห้องลับนั่น
เพราะเขาสังเกตเห็นว่าเจ้าของห้องลับ มีปัญหา ที่แท้อินหงเซินอยากให้ฉันตามเรื่องห้องลับ คิดสิคือจิ้งผิง เพื่อจะอธิบายกับผู้บัญชาการ และก็พิสูจน์ความเป็นจริงของข่าวกรองงั้นเขาต้องใช้คำให้การของหงเซินเราต้องใช้ของที่แฝงความหมาย ทำยังไง ผมบอกคุณไปแล้ว เสี่ยวเซินยอมรับด้วยตัวเองแล้วงั้นที่เคอจิ้งผิงเอาคำให้การออกมามันก็ง่ายมาก เอ๊ะ นี่เป็นเรื่องที่ยากที่สุดของเคอจิ้งผิงพอดีหงเซินยอมรับแล้ว แต่เขาไม่มีทางให้คำให้การง่ายๆ เคอจิ้งผิงรู้เรื่องนี้ดี ๆ คุณช้าก่อน ผมฟังไม่เข้าใจ เคอจิ้งผิงสามารถปลอมลายมือของหลิงหานแล้วปลอมสมุดบันทึก แล้วยังไง เขาจะปลอมคำให้การไม่ได้เหรอ ฟังนะ ก่อนหน้านี้เคอจิ้งผิงปลอมแปลงสมุดบันทึก ก็ถูกคุณสงสัยต่อหน้าทุกคนใช่ไหม ใช่ คุณพูดได้แต่ไม่ให้คนอื่นโต้แย้งเลยรูปพวกนี้คุณบอกว่าหลิงหานเป็นคนถ่าย มีหลักฐานไหม เว้นแต่หลิงหานจะยืนตรงหน้าแล้วบอกว่าเขาเป็นคนถ่ายเองผมถึงจะเชื่อ แล้วตัวอักษรบนสมุดบันทึกนั่น เขาบอกว่าเขาเขียนเองผมถึงจะเชื่อ หัวหน้าสาขาที่ยิ่งใหญ่อย่างคุณฮะพูดเรื่องทำงานแต่ไม่มีหลักฐาน คุณอายบ้างไหม เขาจะใช้วิธีนี้เป็นครั้งที่สองไหม งั้นตอนนี้เขาก็เหลือเพียงแค่วิธีเดียว คือต้องทำให้หงเซินสารภาพด้วยตัวเอง นี่คุณวกกลับมาอีกแล้วเนี่ย ผมบอกแล้วไงเสี่ยวเซินยอมรับด้วยตัวเองแล้ว ยอมรับด้วยตัวเอง ผมพูดไปชัดเจนเอง หงเซินที่ยอมรับก่อนหน้า เป็นแผนชั่วคราวใช่ไหม ฮะ เฮ้ย ผมนี่จริง ๆ เลยฮ่าทำไมตอนนั้นผมถึงคิดไม่ทันนะ ที่จริงเสี่ยวเซินกำลังถ่วงเวลาอยู่ เคอจิ้งผิงก็คิดเหมือนกันใช่ไหม เขาต้องรู้แน่ อืม เขาเจ้าเล่ห์ขนาดนั้น เอ๊ะ ผมเข้าใจคุณแล้ว อืม คุณหมายความว่าเคอจิ้งผิงน่าจะ คิดหาวิธีไม่ให้เสี่ยวเซินกลับคำให้การ ไม่ว่าใครถามเสี่ยวเซินก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนทำเรื่องนั้นใช่ไหม เคอจิ้งผิงตอนนี้จะลงโทษหงเซินก็ไม่ได้ใช่ไหม และจับคุณกับเวินเย่หมิงไปขู่หงเซินก็ไม่ได้ใช่ไหม งั้นคุณว่าเขาทำอะไรได้บ้าง ต้องคุยกับเสี่ยวเซิน เรื่องผลดีผลเสีย ให้หงเซินเป็นคนยกเลิกการกลับคำให้การ พวกเขาจะคุยกันที่ไหน ห้องลับของเคอจิ้งผิง เคอจิ้งผิงจะต้องเชื่อว่า ไม่มีใครกล้าวางเครื่องดักฟัง ไว้ใต้จมูกเขาแน่ เราได้แบบแปลนของห้องลับนี้มาแล้ว มีแบบแปลนแล้วก็ติดเครื่องดักฟังได้แล้ว บนแบบแปลนมีสัญลักษณ์เส้นวงจรลึกลับ ก็คือเส้นทางเสาอากาศของสถานีลับของเคอจิ้งผิง หงฉี เส้นทางเสาอากาศนั้นคืออาวุธสุดท้ายของเรา งั้นเลขาอู ใครจะไปติดตั้งเครื่องดักฟัง คุณชายใหญ่ พร้อมแล้วครับ เฮ้ย
ลุกลี้ลุกลนอะไร ก็แค่ไฟดับเอง นี่อาหารหวินหงเซินใช่ไหม ใช่ครับ มีใครได้แต่ต้องไหม เมื่อกี้มืดมากผมเห็นไม่ชัดจริง ๆ แต่ผมถือไว้ในมือตลอดไม่ให้ห่างตัวเลยครับ เมื่อกี้พอตกพื้นคุณมาพอดี ไปเปลี่ยนชุดอาหารและเอาไปส่ง ได้ครับ ไปเถอะ ใช่ครับ พวกเขาเล่นตุกติกกับอาหารนะครับ แต่ว่าผมให้คนอื่นเปลี่ยนชุดใหม่แล้ว ถ้าพวกเขาอยากให้นายส่งให้ใหม่ล่ะ เดี๋ยวก่อน ฉันจะไปกับนาย มีคนจงใจตัดสายไฟของห้องจ่ายไฟ ฉันจะบอกนายว่าอย่าคิดว่าจะโชคดี เพราะพวกเขาไม่มีทางทำสำเร็จหรอก คืนนี้ผู้บัญชาการอยากได้คำให้การจากนาย เดิมทีฉันคิดว่าพรุ่งนี้ค่อยมาหานาย ดูเหมือนว่าคืนนี้จะมีคนรอไม่ไหว ไปห้องทำงานกับฉัน คืนนี้ผมเหนื่อยแล้ว ผมอยากพักผ่อน คิดว่านายเป็นคนตัดสินใจเหรอ ผมบอกว่าพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ คืนนี้ผมจะไม่พูดสักคำ ได้ เพิ่งจะรอดตายมาได้ก็เลยมาเป็นจอมยุทธราตรีเหรอ เมื่อกลางวันเธอพูดกับฉันว่าไง บอกว่าไม่มีอะไรจะพูดกับการกระทำของอินหงเซินใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วเธอไปทำอะไรที่นั่นฮะไม่พูดใช่ไหม ได้ฉันพูดแทนเอง เธอทำเป็นเห็นด้วยว่าวินหงเซินแปลพักแล้ว แต่ในใจเธอนั้นยังคงไม่ยอมรับ เธอเลยร่วมมือกับวินหงฉี คนหนึงไปหาเขาเอาอาหารไปให้ อีกคนไปหาของในห้องฉัน หาอะไร แค่หาวิทยุลับที่วินหงเซินพูดถึง กับรายชื่อผู้ตายฉบับนั้นใช่ไหมที่แค่หาของพวกนี้เจอก็พิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่วินหงเซินพูดมันถูก แต่สิ่งที่ฉันพูดมันผิดใช่ไหม 10 ปีที่ผ่านมา ฉันเห็นคุณเป็นญาติเพียงคนเดียว แล้วฉันไม่ได้เห็นเธอเป็นญาติเลย เห็นกัน10 ปีมานี้ คุณช่วยพูดความจริงกับฉันได้ไหม คุณหวินยังมีชีวิตอยู่จริง ๆ เหรอ ใช่ ใช่ ใช่
วนเย่หมิงเธอทำให้ฉันผิดหวังมาก หลายปีมานี้ฉันฝากความหวังไว้กับเธอมาก ฉันหวังว่าเธอจะเป็นสายลับที่แท้จริง แต่ดูสภาพของเธอตอนนี้สิ เธอไม่ใช่หวนเย่หมิงที่ฉันเห็นมาตั้งแต่เด็ก ในใจฉันคุณก็ไม่ใช่อาจารย์อีกแล้ว ๆ อย่ามองฉันแบบนี้ ฉันรู้ว่าเธอคิดอะไรในใจ พรุ่งนี้ฉันจะให้คำตอบที่เธอต้องการ วินหงเซินจะอยู่ต่อไปไม่ได้ พรุ่งนี้ต้องจัดการเขา นายเฝ้าอยู่ที่นี่ ได้ครับ รองหัวหน้าจู คุณอยากรู้ความจริงไหม คุณคือบนดาดฟ้ามีสายไฟเกินออกไปทำสัญลักษณ์สีแดงไว้ ถ้าคุณอยากฟังเคอจิ้งผิงกับคุณชายรองคุยอะไรกัน ให้หัวหน้าสีคิดวิธีสิ คุณพาผมมาที่นี่ ก็เพราะไม่มีเครื่องดักฟัง ไม่กลัวคนอื่นพูดว่าคุณมีพิรุษเหรอ ฉันจะอัดเสียงการสนทนาของเราไว้ ได้ คุณเปิดเครื่องบันทึกเสียงสิ ผมจะพูดความจริงแน่นอน อย่าเพิ่งร้อนใจ รู้ไหมว่านายควรพูดอะไร คุณอยากให้ผมพูดยังไง เสร็จหรือยัง เราเดี๋ยวใกล้แล้ว เร็วหน่อย เร็วอีกหน่อย เราหัวหน้าตรวจสอบแล้ว เรียกหัวหน้าโกงมา ฮะ เร็วเข้า อ๋อพูดตามข้างบนนี้ คิดว่าเป็นไปได้เหรอ คิดว่าเป็นไปได้ วินหงฉีกับบนเย่หมิงอยู่ในมือฉัน ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ คุณจับพวกเขามา ไม่กลัวถูกวิจารณ์เหรอ พวกเขามาช่วยคอมมิวนิสต์อย่างนาย แล้วถูกคนของเราจับไว้ นี่ไม่เกี่ยวกับฉัน ถึงเป็นแบบนี้ คุณก็ทำอะไรสองคนไม่ได้ ถ้าพวกเขาเป็นอะไรไป
ก็พิสูจน์ได้ว่าคุณกินปูนร้อนท้อง งั้นไม่พูดถึงพวกเขาแล้ว พูดถึงเลขาอูสหายของนายกัน ช่วงนี้น่าจะติดต่อกันบ่อยมากใช่ไหมฉันเชื่อว่าแค่หาเขาเจอ ก็จะหาสหายคนอื่นเจอ ไม่แน่ว่าฉันอาจจะหาคนที่ย้ายทองคำสำรองเจอก็ได้ ผู้บัญชาการผมจูเหอกำลังดำเนินการเรื่องที่คุณให้ผมตรวจสอบ คุณอยากฟังด้วยกันไหม ได้ครับ พูดมา คนญี่ปุ่นโน้มน้าวนายตอนไหน ให้แฝงตัวเป็นสายลับในหน่วยข่าวกรอง คือจิ้งผิง คุณกับผมต่างก็รู้ คุณคือสายลับที่คนญี่ปุ่นส่งมา คุณก็คือคุณอู รู้ไหมนายทำแบบนี้จะทำให้คนต้องตายอีกมาก เราตายไปก็ไม่เสียดาย เพราะแผนร้ายของคุณถูกทำลายแล้ว นายคิดว่าตอนนี้นายยังมีเบี้ยที่จะสู้กับฉันได้อยู่เลย งั้นเหรอ กองพันที่ 106 ที่ออกจากเจียงซีและย้อนกลับมารอบโจมตีฉางซาจะตกอยู่ในวงล้อมของกองทัพปฏิวัติแห่งชาติจีน ถ้าคุณไม่เชื่อโทรหาผู้บัญชาการก็ได้ ลองถามเขาดู ว่ากองหนุนสำรองของเขา ถูกส่งไปเจียงซีแล้วใช่ไหม คุณต้องรู้สึกว่ามันแปลกมาก ทั้งที่ข่าวกรองของปาเกอร์คือกองพันที่ 63 และ 33 จะโจมตีด้านหน้ากองพันที่ 3 ข้ามทะเลสาบเยื่อหยางทางตะวันตกและแอบลงใต้ อ้อมแนวป้องกันกองทัพปฏิวัติแห่งชาติจีนเพื่อรอบโจมตีฉางซาทำไมหัวหน้าเซถึงส่งกองหนุนไปตะวันออกสู่เจียงซี มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม เพราะผมแก้ไขข่าวกรองไงล่ะ ข่าวกรองที่ส่งให้ผู้บัญชาการเขียนว่ากองพัน 6 13 และ 33 รับหน้าที่โจมตีด้านหน้ากองพัน 106 ออกเดินทางจากเจียงซีเข้าทางตะวันตกอย่างลับๆอ้อมแนวป้องกันกองทัพปฏิวัติเพื่อโจมตีฉางซา ไปไม่ได้ นายไม่ได้กุญแจรหัส นายแก้ไขไม่ได้หรอก ผมได้กุญแจมานานแล้ว ลิงหาเป็นคนบอกผม ก่อนตายเขาบอกผมว่า ดอกไม้ในกระจกเงาจากสาธารณรัฐจีนปีที่ 9 รีบปล่อยตัวอินหงฉีกับเหวินเย่หมิงออกมาเลย ต่อให้นายได้กุญแจรหัสมา สมุดรหัสยังอยู่กับฉัน นายแก้ไขไม่ได้อยู่ดี ผมแอบเข้ามาถ่ายรูปวิทยุของคุณ รายชื่อผู้ตาย และภาพวาดที่คุณวาดเองกับมือ ทำไมถึงเปลี่ยนรหัสไม่ได้ล่ะ ผมไม่ฉลาดเท่าคุณเดาไม่ออกว่าคุณจะทำร้ายผมยังไง แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมเดาถูกนะ ถ้าผมเปิดโปงว่าข่าวกรองเป็นของปลอม คุณต้องพิสูจน์ว่าข่าวกรองเป็นของจริง ผมเลยเปลี่ยนข่าวกรองให้เป็นของจริง ยิ่งท้าทายคุณว่ามันเป็นของปลอม คุณจะยิ่งพิสูจน์ได้ว่ามันจริงจนถึงที่สุด ข่าวกรองที่แท้จริง คุณเป็นคนมอบให้กับท่านผบ.เอง ถ้าคุณแซ่เสวยได้ข่าวกรองฉบับจริงเท่ากับฉันพูดถูก นายก็คือสายลับที่คนญี่ปุ่นส่งมา สุดท้ายฉันก็ชนะ ผิดแล้ว ต่อให้ผมถูกคุณใส่ร้ายจนตาย แผนการหลอกลวงเชิงกลยุทธ์ของคุณก็ล้มเหลวหมดแล้ว กองทัพของพวกคุณจะถูกล้อมไว้ ถูกทำลายทิ้ง ต่อให้คุณมีชีวิตอยู่ แล้วจะอธิบายกับยาสุจิโอกามุระยังไง ขอแค่มีโอกาสกลับไปไม่เสียใจที่ถูกลดตำแหน่ง สำหรับคนญี่ปุ่นแล้ว
คุณจะเป็นคนทรยศ เป็นนักโทษ ภรรยาและลูกๆ คุณจะไม่ได้เจอกันอีก ดังนั้น คนที่แพ้จริงๆนะคือคุณ อย่าพูดถึงครอบครัวฉันฆ่านายเนี่ย หัวหน้า ฉันคิดไม่ถึงเลยว่า คนนั้นจะเป็นคุณ พาเขาไป เดี๋ยวก่อน วินหงเซิน คิดไม่ถึงว่าสุดท้าย ก็เป็นนายที่ชนะฉัน ฉันมองนายไม่ผิดเลย เย่หมิง อาจารย์ทำให้เธอผิดหวัง ยังจำที่ฉันเคยบอกได้ไหม เมื่อเรากลายเป็นสายลับก็ต้องละทิ้งความรู้สึกพื้นฐานที่สุดของความเป็นมนุษย์ แต่ตอนที่เธอเป็นสายลับที่ดี เธอก็จะไม่ใช่คนดีละ อาจารย์มีทางเลือกของตัวเอง เป็นครั้งแรกที่ฉันพบว่าค่ำคืนของฉางซาช่างสวยงาม แน่นอน มันควรค่าให้เราทุ่มเทปกป้อง ฉันได้ยินว่าพ่อของนายทิ้งรูปถ่ายครึ่งใบไว้ให้ ขอฉันดูหน่อยได้ไหม บางทีอีกครึ่งอาจอยู่ที่ฉัน เพื่อชัยชนะของสงคราม เพื่อชัยชนะของสงคราม